ไปเที่ยวใส่มาเนี่ยดาวเท่าเดนเวอร์ก็ดาวเท่าเดนเวอร์แต่ว่าดาวเท่าเดนเวอร์แต่ว่าคนอยู่เดนเวอร์บ่ฮู้ไปสิอาศัยคนเซนดิเอโกนี่แหละไปเบิดคุณจะเตรียมตัวระบาดเนาะปัจจุบันนี้ก็ซอกหากุญแจเข้ารถอยู่กุญแจอยู่เข้ารถอยู่ในเฮือนเดี๋ยวต้องเอากุญแจWe here at the state building in downtown Denver. But of course, this is a weekend, so Saturday and Sunday they close. เราวันนี้ก็พากันมาเที่ยวอยู่เดนเวอร์ตึกของcapital ของเดนเวอร์อยู่นี่เนาะแต่ว่าธรรมดาเขาจะให้เข้าไปทางในแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์สิเป็นวันอาทิตย์ที่ก็จะบ่ได้เปิดเนาะต่อปะเขาก็พากันย่างเลาะเบิ่งข้างนอกว่าสิเป็นอะไรThis is the Capitol building. Let's go see. Let's go see what we have over here.นี่ก็มีหลายทานที่ว่าพามานำกันนี่เนาะแนะนำตัวเองได้แนะนำก่อนแม่ผัดเท่าไม่อินข้าหมูมาเที่ยวอันนี้ผัดเท่าไม่อินต่อมากันแม่เท่าอินแม่เท่าไม่อินอันนี้ทานทุกคนก็สิฮู้แล้วเนาะนี่ก็แม่นนางเอกประจำช่องสุขสวัสดิ์เนาะอันนี้ก็นางเอกประจำช่องสุขสวัสดิ์เขตเดนเวอร์ต่อมาก็นางเอกประจำช่องสุขสวัสดิ์เขตเดนเวอร์ผู้ที่3เนาะอันนี้ต่อมาก็นางเอกประจำช่องสุขสวัสดิ์เขตเดนเวอร์ผู้ที่4อันนี้ก็พระเอกเนาะพระเอกประจำช่องสุขสวัสดิ์ผู้ที่2อันนี้ผู้ที่1เรามาเบิ่งนำกันได้จังหน่อยว่าสิมีหยังได้เบิ่งเนาะSee, there's a couple things that you can do over here. What I did, I just pulled it out here. So you got things that you can do nearby. They also have the art museum, which is close at 5 p.m. now. So they close today, the weekend. Botanic Garden. So that's not far from here actually. But there's a few places that you can actually pull up on your handphone and take a look. But today we're just gonna walk around the buildings and take a look and see what they have. บางอย่างมาทำกันมาเปิดวันข้างนอกของตึกเขาจะมีอย่างไรเนาะที่ว่าให้เปิดแล้วก็ธรรมศาสตร์ตึกของเขาเจ้ามีอย่างไรที่ว่าเขาไม่ได้เข้าไปทางในเนาะนึกว่าถ้าเข้าไปทางในมันก็จะมีหลายแบบอยู่มีแต่ว่าถ่ายรูปเป็นภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกSince everything is closed here, so we decided to walk to Botanic Gardens. It's about 1.8 miles from here. อยู่นี่อันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะห้องการเขาจะกระปิดเข้าไปทางในบ่ได้เนาะก็เลยสิพากันย่างไปเบิ่งBotanic Garden ประมาณไม้ปลายเนาะเกือบ2ไม้เนาะพากันย่างไปโอเคอยู่ใกล้สิฮอดละ Almost 2 mile walked and we made it here, Denver Botanic Gardens. Oh, look at that. Start to feel that. It's so fun.
finally เนาะเข้ามาทางในนะ we made it inside the garden so we walked almost 2 miles and we're gonna go grab something to drink and eat and relax a little bit and then we'll take a look at what they have but so far it looks pretty good you can see it's nice room out here but let's see what's inside so there's gonna be more walking พากันยางมาฮอดสวนดอกไม้แล้วทุกคนไงไล่พากินมากินสแน็คกินชิปกินน้ำเบิ่งคันนี้ได้กินยังเนาะ Look around มันมีเทอร์กี้มีสลัดมีมักเลนแห้งนะแล้วก็นำซอสมาเลยแซ่บอยู่โอ้ขัดได้หนึ่งมีน้ำส้มอยู่ในเนื้อในรสชาตินี่รู้เป็นยังไงการในมันกบตำสามรสปากมันเลย ก็เท่าเด้กินยังชิปอ่ะโอเคอยู่อ่ะแซ่บอ่ะ เฮ็ด โอ้ชิปเผ็ดฮาลาพิเนียมั้งโอ้จะจู้จางกินยังเนาะ เอ้ยกินแอปเปิลจูส แอปเปิลจูส แอปเปิลจูส จูจี เป็นกับกินคลิปกับชิมกินน้ำปลาครบน้ำครบเมื่อยร้ายมาพักผ่อนเงิน อันนี้ภาษาอเมริกาเขาจะเรียก grapefruit ภาษาเลยเขาสุ่มโอเบิ่งเนาะเบิ่งดูนี่นะผงงามปกหน่อยเชื่อโอ้หน่วยผงงามนะเป็นไงโอ้แต่มันแห้งบนกันจับบนกระหู เพราะ มัน ว่า แห้ง มันกินดีนิด ไม่เนอะ มันบ่มีน้ำหรอก เนาะมันแห้ง So that's where all the tropical plants are. It's quite big actually from the outside and inside. Now we are inside the pavilion here, so they have a waterfall. มีน้ำตกตาที่นี่เนาะต้นไม้สวยงามทีนี้เนาะต้นไม้แบบนี้ก็จะต้องเอาไว้ในเพราะว่าอย่างมันมีเป็นเขตหนาวงามหนาวมาทั้งหลอกเป็นสโนว์สิเนาะต้นไม้ในมันมีกระเต่าเขาไปยางออกมาเป็นกัน Look at that ripe papaya. That's a ripe one. This is one, no? เนื้อมันเมื่อกงามผมคิดตุกปอกแค่บางคนก็มึงสมบุญเนาะอยู่ดีคือว่าละเสียคนมึงบุญหายากไปเองเนาะ
You know, papaya plant is kind of hard to find in a cool climate place like this. So that's why they build this greenhouse and then have it in here. So this section is all tropical plant. You got banana tree, papaya tree, and all this beautiful ngam on. งามขอบใจเด้อ งามหลายอยู่ในนี้อันนี้เราต้องกอไผ่เนาะกับ bamboo plants here. Check out this palm tree here. It's called ruffle palm. It is from South America. But if you look closely, look, that's got all the spike all the way out to the top. So I wouldn't want to climb this tree. But you do feel like you're in jungle. You can hear the cricket chirping over here too. คือเขาจะบอกเราอยู่ในป่าแท้ๆนะเขามาในนี่ได้ยินเสียงแมงกิลีทองอยู่เนาะแล้วก็มีน้ำห้วยนิดหน่อยไหลโอ้โหมีป่าหรือเปล่าอยู่ไหน So this is probably the center of the garden here. So they have a pond, you know, with the water plants. You can see there's a little lady in there too. Giant. Look at that one. There's a giant leaf. Quite a bit of varieties.มื่อนี้เนาะพาพวกนักท่องเที่ยวมาเลาะป่าโซนชิ้นย่างเขามาฮอดป่านี่ก็2 ไม้เนาะผู้ใดก็ขาลอยหมด กกไม้ทหารกกไม้ทหารนี่นะ นี่กกไม้ทหารปลา Camouflage tree, you can't see them. This is nice. If you are in the area in Denver, and if you want to, if you have time to spend, it's good to come to visit the garden. And the entrance fee here for adult is $12.50, so it's not too bad. It's good. You can spend good 4 or 5 hours here easily. Maybe longer if you like. So there's a lot of things to see. If you want to cover every single inches of this garden, I suggest you plan on spending like the whole day actually. So there's a lot of restaurants inside here that you can stop by and grab some food. Right here they have this is June plantation they call it. It looks like an Asian theme. Let's go see what's inside. I'm quite sure that you get a lot of walking when you come here. So prepare yourself, make sure you have a good walking shoes. Ra mà là ở treo nằm mình có treo nằm phắc nó treo nằm phắc mà nằmเก็บไว้มาแปะตรงนี้จำว่าคือสิแซ่บ เป็นยังก็อยากกินคนเดียว
างเอกประจำซ่อมกำลังเตรียมตัวยังเด้อ1 2อีกบาทหนึ่งโอเคเรียบร้อยขึ้นภูลงเบิ่งเนาะว่ามีอยู่เทิงนี่เอาเบิ่งน้ำกันเฮียด้วยเฮียมึงนู้นอะไรเฮียเขาจูบกันมึงนู้นเป็นอะไรนักท่องเที่ยวเฮามื้อนี้คุ้มค่าอยู่บ่กูเอ็กซ์ไซส์บ่ผมยุ่งงานเบิ่งหน้าบ่เป็นคือว่าหน้าก็บ่แฮปปี้มันเลยร้านเข้าใจเลยล่ะดีใจดีใจแล้วที่มาเที่ยวคนเซนเดียโกเด้อคนแดนเวอร์มาเที่ยวแดนเวอร์เด้อเล่นละบ่เนาะคนเซนเดียโกพาคนแดนเวอร์มาเที่ยวแดนเวอร์ Look at this sculpture right in the middle of the pond. Looks really nice from there. Oh, they have a wedding party here as well. Really bright color. Really stand out from there. It's really pretty when you look it far away. Look it from far away. Really nice. ดอกกะขอบมุกขอบใจหลายๆท่านทุกคนที่ติดตามส่งสุดวัดแชนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ขอโอกาสอันหนึ่งจะสิสั่งลากันอยู่นี่กันซะเนาะsay goodbye ซะเฮาน่ะอย่าลืมติดตามเด้อขอบมุกขอบใจหลายๆ